พูดถึง SKE48 ก็ต้องนึกถึงดับเบิลมัตสึสองเสาหลักที่คอยผลักดัน SKE48 จนยิ่งใหญ่มัตสึเลนะเธอคือเมมเบอร์ที่เคยอยู่ในแถวหลังแต่ด้วยความพยายามความอดทนทั้งหมดทำให้เธอพัฒนาขึ้นมาจนกลายเป็นนักแสดงมืออาชีพและในคลิปนี้จะเป็นประวัติของเมมเบอร์แถวหลังสุดลับตาสู่นักแสดงแถวหน้าที่เปล่งประกายมัตสึเลนะมัตสึเลนะเด็กสาวจากไอจิเดิมทีเธอนั้นเกิดที่เฮียวโกะสถานที่ที่เป็นบ้านเกิดของแม่เธอเลนะเป็นคนที่สดใสแต่เมื่อเธอได้ย้ายไปเรียนในชั้นประถมมีการกลั่นแกล้งกันในหมู่ของผู้หญิงตั้งแต่นั้นเธอก็เป็นคนขี้อายพ่อแม่ของเธอนั้นก็เป็นห่วงเธอมากทำให้เธอมักจะเล่นอยู่ในบ้านของตัวเองและด้วยอิทธิพลของพี่ชายของเลนะเธอจึงมักอยู่ในโลกของโอตาคุเมื่อถึงในช่วงมัธยมต้นเลนะได้เห็นการแสดงเพลง Skirt Hilari ของ AKB48 ในรายการ Music Station เธอสนใจท่าเต้นที่คิดว่าดูเป็น2มิติและแปลกใหม่เธอชอบโทจิมะฮานะมากเลนะอยากเข้าร่วมการออดิชั่น AKB48 รุ่นที่ 5 แต่ก็ต้องยอมแพ้เพราะเธอไม่สามารถย้ายไปโตเกียวได้ต่อมาโอกาสได้มาถึงเมื่อเธอได้ยินว่าจะมี AKB48 ในเวอร์ชันนางโงย่าเดิมทีนั้นเลนะอยากเป็นนักแสดงแต่เมื่อเห็นมาเอดะอาซึโกะและโอชิมะยุโกะต่างก็เป็น AKB48 และได้แสดงแบบนักแสดงเธอจึงตัดสินใจเข้าร่วมการออดิชั่น SKE48 และตระหนักถึงความฝันที่จะเป็นนักแสดงในขณะที่เป็นไอดอลในปี 2008 ที่เดือนกรกฎาคมมัตสึเลนะได้ผ่านการออดิชั่น SKE48 รุ่นที่ 1 จากผู้สมัครทั้งหมด 2,670 คนและในเดือนสิงหาคมการฝึกซ้อมต่างๆสำหรับสเตจแรกก็ได้เริ่มขึ้นสำหรับความสัมพันธ์กับเพื่อนนั้นเลนะเป็นคนขี้อายทำให้เธอนั้นมักจะอยู่แต่ในมุมของห้องมีเมมเบอร์บางคนที่ไม่ได้พูดกับเธอเลยจนถึงการแสดงครั้งแรกในการเต้นนั้นเธอไม่เคยเต้นจริงๆจังๆเธอคิดว่าจะทำอย่างไรดีเมื่อตัวเองไม่มีประสบการณ์คงหมดหวังที่จะตามคนอื่นทันด้วยรูปร่างที่ผอมบางและร่างกายที่ไม่แข็งแรงเธอจึงถูกเรียกว่าถั่วงอกหรือโมยาชิซึ่งในความคิดของเลนะจากที่ได้เห็นรุ่นพี่ AKB48 ทำอะไรก็จะยิ้มตลอดเธอจึงคิดว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องยิ้มไว้ก่อนต่อมาในเดือนตุลาคมการแสดงเดบิวต์ที่เธียเตอร์ของ SKE48 สุดท้ายแล้วเลนะก็อยู่แถวหลังเธอรู้สึกเสียใจแต่ในทางกลับกันเธอก็คิดว่าเธอสามารถเห็นทุกคนจากข้างหลังเรียนรู้ที่จะเต้นกับทุกคนมองเห็นข้อดีของทุกคนและเธอจะพยายามต่อไปและในเดือนธันวาคมหลังจากจูรินะ4 เดือนเลนะก็ได้ปรากฏตัวใน AK Bingo แต่ในช่วงแรกนั้นเธอมักจะอยู่ตรงมุมแถวสุดท้ายจนบางทีก็ไม่เห็นเธออยู่ในหน้าจอโดยที่ในปี 2009 ที่เดือนกุมภาพันธ์ออริจินอลสเตจแรกของ SKE48 เตโอะซึนากินากะระตำแหน่งของเลนะได้เปลี่ยนไปอยู่แถวหน้าเธอดีใจมากแต่เธอก็มีความกังวลจากที่เธอมองด้านหลังของทุกคนตลอดก็เลยไม่รู้ว่าถ้าไม่มีคนอยู่ข้างหน้าจะเป็นยังไงแล้วถ้าเธอเต้นไม่ได้กลัวเมมเบอร์ข้างหลังจะคิดว่าทำไมถึงมาอยู่แถวหน้าได้ซึ่งสาเหตุที่เลนะได้มาอยู่แถวหน้าเพราะเธอคิดว่าตัวเองต้องไปข้างหน้าให้มากกว่าเดิมในการแสดงเมื่อมีโอกาสขึ้นไปอยู่หน้าเวทีสักเสี้ยววินาทีก็ต้องทำให้ตัวเองเข้าไปอยู่ในสายตาของแฟนๆให้ได้จนเริ่มมีเสียงเชียร์ในโคเอ็นมากขึ้นและสตาฟก็ทดสอบขยับตำแหน่งของเลนะเธอคิดว่าเธอมาอยู่แถวหน้าได้เพราะแฟนๆนี่แหละและในสเตจเตโอะซึนากินากะระนั้นเลนะยังได้เป็นเซนเตอร์ในเพลงยูนิตอาเมโนะเปียนิสมากิโฮอันนะครูสอนเต้นได้กล่าวว่าเธอนั้นรู้ว่าจุดเด่นของเลนะไม่ใช่การเต้นเมื่อเลนะยืนอยู่หน้าคนดูแล้วเธอจะส่งสายตาและส่งอารมณ์ได้ดีมากนั่นเป็นเหตุผลที่เธอได้เป็นเซนเตอร์และในเดือนมีนาคมก็ได้มีการคัดเลือกเมมเบอร์เข้าสู่ทีม S และเลนะก็ได้เป็น1 ใน 16 คนที่ได้เข้าไปเป็นเมมเบอร์ของทีม S โดยในเดือนเดียวกันนี้ซิงเกิลที่ 11 ของ AKB48 จูเนนซากุระเลนะได้ถูกรับเลือกให้เป็นเซมบัสึเธอร้องไห้และก็แปลกใจที่ได้เข้าร่วมซิงเกิลกับ AKB48 เลนะนั้นจำท่าเต้นไม่ได้ในฐานะแฟนคลับนั้นถ้าตัวเองทำ PV ออกมาไม่ดีจึงทนไม่ได้แต่ทาคามินะก็เข้ามาบอกกับเธอว่า
เธอนั้นก็ยังจำไม่ได้เหมือนกันไม่ต้องห่วงมาซ้อมด้วยกันเถอะเลนาจึงคิดว่าเธอควรจะสนุกกับมันและให้มันตราตรึงอยู่ในความทรงจำของเธอมากกว่าเมื่อมาถึงในเดือนกรกฎาคมการเลือกตั้งครั้งที่1ของ AKB48 ก็มาถึงมีแค่จูลินะและเลนาเท่านั้นที่ติดอันดับของ SKE48 โดยที่เลนานั้นก็ได้มาในอันดับที่29จาก30คนที่ติดอันดับโดยเธอก็ได้กล่าวว่าพูดตามตรงเธอไม่พอใจกับผลในครั้งนี้ต่อไปเธอจะต้องอยู่ในเซมบัสสึ21คนแรกโดยเฉพาะอย่างยิ่ง12อันดับแรกเธอจะพยายามให้ดีที่สุดเพื่อสักวันจะเป็นที่1และให้ทุกคนจดจำเธอได้การที่เลนะได้อันดับที่29จาก30แล้วพูดว่าสักวันเธอจะเป็นที่1ทำให้หลังจากกลับบ้านเธอก็โดนพ่อแม่ดุว่าเลนะเธอไม่ควรพูดแบบนั้นแต่เธอก็คิดว่าเธออยากเป็นที่1จริงๆเธอจึงพูดออกไปอันดับที่29ทำให้เลนะอยู่ในตำแหน่งของ Undergirl และอยู่ในเพลงโตเบไดอาเกฮะโจใน AK Bingo ช่วง AK Best 10 เลนะได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถพิเศษของเธอในการกินเผ็ดเธอมีความเก่งกาจในการกินอาหารเผ็ดๆโดยการโชว์กินพิซซ่าที่ราดไปด้วยซอสทาบาสโกและในเดือนสิงหาคม SKE48 ซิงเกิลที่1ซุโยกิโมโนโยะก็ได้ออกวางจำหน่ายและเลนะก็ได้มีรายชื่ออยู่ในเซมัสึเช่นกันต่อมาในสเตจที่3ของ SKE48 เซฟุกุโนเมะกำลังจะเริ่มขึ้นในวันซ้อมก่อนวันแสดงจริงก็ได้เกิดเหตุการณ์ระหว่างการซ้อมเพลงพินอคคิโอกุนซึ่งเพลงนี้ต้องเริ่มต้นด้วยท่อนของเลนะที่ตะโกนว่าเซนชินแต่ด้วยคาแรคเตอร์ที่ยังไม่ได้ตามที่มากิโนะอันนะครูสอนเต้นต้องการจึงเริ่มใหม่ซ้ำไปซ้ำมายังไม่ดีพอต้องดีกว่านี้จนเลนะร่างกายถึงขีดจำกัดและล้มลงในระหว่างที่เพลงกำลังเล่นอยู่เพื่อนๆของเธอนั้นไม่สามารถช่วยเธอได้หากอันนะเซนเซไม่สั่งให้หยุดหลังจากนั้นก็ได้รู้ว่าหลังของเลนะนั้นเจ็บมากซึ่งอันนะเซนเซก็ได้กล่าวว่าใกล้ถึงวันแสดงแล้วไม่สามารถคิดถึงความรู้สึกของเมมเบอร์ได้เธออยากให้เลนะแข็งแกร่งขึ้นจากจุดๆนี้ซึ่งสเตจเซฟุกุโนเมะนั้นในเซตลิสต์ได้มีเพลงเดี่ยวเพลงแรกของ SKE48 โดยเป็นเพลงที่มีชื่อว่า Karehano Station และเป็นเพลงของมัสอิเลนะในตอนนั้นเธอก็คิดว่ามันน่าจะเป็นจูลินะที่ได้โซโล่ก่อนสิทำไมถึงเป็นตัวเธอกันนะซึ่งในเพลงนี้นั้นเลนะต้องพยายามสื่อสารออกมาให้เห็นถึงคนคนหนึ่งที่ได้ยอมแพ้แต่ก็ยังมีความหวังเล็กๆอยู่หลังจากการเลือกตั้งเลนะก็หลุดออกจากเซมบัสสึของ AKB48 ในซิงเกิลที่14อย่าง River โดยที่เธอไปอยู่ในเพลงรองของตำแหน่ง Undergirl ในเพลงคิมิโนะโคโตกะสุกิดาคาระต่อมาในปี 2010 เลนะได้แสดงละครเป็นครั้งแรกในละครของ AKB48 มาจิสุกะกาคุเอ็นโดยรับบทเป็นเกคิคาระตัวละครที่ดูตรงข้ามกับเลนะอย่างสิ้นเชิงเป็นตัวละครที่ฟิลขาดได้ตลอดเวลาหัวเราะไปพร้อมๆกับต่อสู้พร้อมกับคำพูดติดปากซึ่งเธอก็ได้รับคำชมกับผู้กำกับและเลนะก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นสนุกกับการแสดงซึ่งเกคิคาระนั้นก็ได้รับความนิยมอย่างมากเลยทีเดียวต่อมาในเดือนพฤษภาคม AKB48 ได้ออกซิงเกิลที่16โพนี่เทลโตชูชูแม้เลนะจะไม่ได้อยู่ในเซมบัสสึแต่ก็ได้มาเป็นเซนเตอร์ในเพลงรองร่วมกับมาเอดะอามิในเพลงนุสุมาเลตะฟุจิบิรุและในเดือนมิถุนายนนี้เองเมลอนปังไอเลนยูนิตของคนรักเมลอนปังก็ได้ก่อตั้งขึ้นโดยมีมัสซิเลนะเป็นประธานและมีพารุรุเป็นรองประธานโดยในการเลือกตั้งครั้งที่2ของ AKB48 อันดับของเลนะก็ขึ้นมาอย่างก้าวกระโดดจากอันดับที่29เธอได้มาในอันดับที่11ซึ่งเธอก็ได้กล่าวว่าจริงๆแล้วเธอไม่อยากได้อันดับที่1อย่างที่เคยบอกไว้ในปีที่แล้วเธอน่ะอยากจะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่พอที่จะทำให้ทุกคนอยากบอกด้วยว่าจงเป็นที่1ซะตั้งแต่นี้ต่อไปถึงเธอจะเป็นแค่ถั่วงอกแต่ก็ขอฝากตัวด้วยนะหลายคนอาจบอกว่าเลนะผิดหวังกับอันดับ
แท้จริงแล้วความรู้สึกในใจของเลนะนั้นผิดหวังในตัวเองที่ไม่สามารถทำตามความคาดหวังของทุกคนได้เธอจึงรู้ว่าต่อไปต้องเจออุปสรรคมากขึ้นดังนั้นเธอจึงพยายามให้มากที่สุดการได้อันดับที่ 11 ทำให้เลนะกลับมาอยู่ในเซมบัสึของ AKB48 อีกครั้งในซิงเกิลที่ 19 ของ AKB48 Heavy Rotation หลังหลุดออกไปตั้งแต่ซิงเกิลที่ 12 Namida Surprise ต่อมาในเดือนกรกฎาคม SKE48 ได้ออกซิงเกิลที่ 3 Gomenne Summer และเลนะก็ได้ถูกรับเลือกให้เป็นเซนเตอร์ร่วมกับมัตสึจูรินะการเป็นเซนเตอร์ครั้งแรกของเลนะเธอไม่อยากยอมรับในตัวเองแต่บางทีเธอก็คิดว่าถ้าไม่ยอมรับมันเธอคงไม่เติบโตขึ้นไม่ใช่เธอไม่มีความสุขแต่ตอนนี้เธอยังไม่ชินและในเดือนกรกฎาคมใน SKE48 Request Hour 2010 เพลงโซโล่ของเลนะคาเลฮาโนะสเตชันได้มาในอันดับที่ 1 หลังจบเพลงอากิโมโตะยาสึชิได้ปรากฏตัวขึ้นมาเซอร์ไพรส์และมอบถ้วยรางวัลให้กับเลนะซึ่งเลนะก็ได้กล่าวว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตของเธอที่ได้อันดับที่ 1และนั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดคือความสุขที่สุดใน SKE48 ต่อมาในเดือนกันยายนเลนะได้ปรากฏตัวเดี่ยวๆในละครโอคาเกะซามะเดะละครฉลองครบรอบ 10 ปีของสถานีการออกอากาศชูบุนิปปอนซึ่งต่อมาในปี 2011 ในเดือนมกราคมเลนะได้รับบทหลักร่วมกับจูรินะในละครที่นำแสดงโดย SKE48 โมโซเดกะโดยเธอรับบทเป็นมัตสึเลนะผู้ที่ถูกรับเชิญมาเป็นผู้ตัดสินการแข่งขันคอสเพลย์ที่แมนชั่นแห่งหนึ่งก่อนที่จะเกิดคดีฆาตกรรมขึ้นโดยเพลงเปิดของละครเรื่องนี้ยังเป็นซิงเกิลที่ 4 ของ SKE48 1234 Yoroshiku ที่เลนะและจูรินะเป็นเซนเตอร์อีกด้วยและในเดือนนี้เช่นกัน AKB48 Request Hour 2011 เพลงโซโล่ของเลนะ Kalehano Station ก็ได้มาในอันดับที่ 22 และเป็นเพลงของ SKE48 ที่มีอันดับสูงสุดและในเดือนมีนาคม SKE48 ได้ออกซิงเกิลลำดับที่ 5 ของพวกเธอบันไซวินัทและเป็นดับเบิลมัตสึที่เป็นเซนเตอร์กันอีกครั้งโดยในครั้งนี้ซิงเกิลของ SKE48 ก็ได้อันดับที่ 1 เป็นครั้งแรกของ Oricon Chart โดยในเดือนเมษายนในมาจิสุกะกากุเอ็น2เกคิการะยังคงอยู่ในโรงเรียนมาจิโจเพราะเรียนซ้ำชั้นและเปลี่ยนชื่อเป็นอามาคุจิและในการเลือกตั้งครั้งที่ 3 ของ AKB48 ในเดือนมิถุนายนตลอดการเลือกตั้งทั้ง2ครั้งเลนะอยู่อันดับที่ต่ำกว่าจูรินะตลอดแต่ทว่าในครั้งนี้ชื่อของจูรินะถูกเรียกขึ้นมาในอันดับที่ 14ก่อนที่ต่อมาเรนะจะถูกเรียกในอันดับที่ 10ซึ่งเธอก็ได้กล่าวว่าปีที่แล้วเธอร้องไห้และทำให้ทุกคนกังวลมีหลายอย่างที่เธอนั้นยังเป็นเด็กก่อนที่เธอจะเข้าร่วม SKE48 เธอไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีคนรู้จักเธอหรือได้พบปะผู้คนมากมายขนาดนี้การได้ยืนอยู่บนเวทีทำให้เธอกลับมารักตัวเองได้อีกครั้งเธออยากจะแสดงความขอบคุณต่อทุกคนดังนั้นเธออยากจะมองไปข้างหน้าในปีนี้และอีกครั้งจากวันนี้เธออยากจะนำเสนอตัวเองให้คนอื่นได้ยิ้มมากที่สุดเลนะคิดมาตลอดว่าจูรินะคือหัวหอกของ SKE และอาจจะยังเป็นเด็กกับเหตุการณ์นี้เธอต้องระวังให้มากและยอมถอยมาอีกก้าวหนึ่งซึ่งมัตสึทั้งสองนั้นมักถูกเปรียบเทียบกันจูรินะคิดว่าเธอทั้งสองคนนั้นไม่มีอะไรเหมือนกันเลยสักอย่างแต่ว่าทุกคนนั้นชอบเอาพวกเธอมาเปรียบเทียบกันก็เลยคิดว่าคงเลี่ยงการเป็นคู่แข่งไม่ได้โดยต่อมาเดือนสิงหาคมเลนะได้ปรากฏตัวในละครชุดชินอนาตโนะจิระไนเซไคละครที่มี4เรื่องสั้นกับแนวคิดโลกอีกใบที่คุณไม่รู้จักโดยเลนะก็ได้เล่นในตอนที่มีชื่อว่าอาชญากรรมและกับดักโดยในเดือนพฤศจิกายนได้มีการก่อตั้งวันช็อตยูนิตสำหรับตู้ปาจิงโกะเคียราคุโดยที่มีชื่อว่าซึเคบันเกิลซึ่งประกอบไปด้วยโอชิมะยุโกะคาซาอิโทโมมิและมัตสึเลนะซึ่งพวกเธอนั้นก็มีซิงเกิลที่มีชื่อว่าซึปารุริยูและในปลายเดือนพฤศจิกายนนี้เช่นกัน SKE48 Request Hour 2011 Kalehano Station เพลงโซโล่ของเลนะ
ก็ได้อันดับที่ 1 เป็นครั้งที่ 2 ติดต่อกันซึ่งเลนะก็ได้กล่าวว่าขอบคุณมากๆสำหรับอันดับที่ 1 2 ปีติดต่อกันในปีที่แล้วเธอรู้สึกประหม่าแต่ในปีนี้เธอรู้สึกว่าเมมเบอร์และผู้ชมคอยเฝ้ามองเธออยู่เธอจึงร้องเพลงออกมาได้ไม่เพียงเท่านั้นในเดือนนี้เลนะยังถูกแต่งตั้งให้เป็นทูตประชาสัมพันธ์ของสนามม้าคิวชูร่วมกับชิโนดะมาริโกะโดยต่อมาในปี 2012 ที่เดือนมีนาคมเลนะได้ออกโฟโต้บุ๊กเล่มแรกของตัวเองที่มีชื่อว่าคินเคียวและมียอดขายมากกว่า 56,000 เล่มซึ่งในเดือนนี้เช่นกันในคอนเสิร์ตของ AKB48 ที่ไซตามะซุปเปอร์อารีนาได้มีการประกาศโอนย้ายเอเจนซี่ของเมมเบอร์ซึ่งเลนะก็ถูกประกาศให้ย้ายเอเจนซี่ไปอยู่กับกริกโดยในซิงเกิลที่ 26 ของ AKB48 Manasuno Sound Good เลนะเป็น1 ใน 16 เมมเบอร์ที่เป็น Google Plus Senbatsu ยูนิตสำหรับโปรโมทโทรศัพท์ Galaxy Nexus โดยเป็นเพลงที่มีชื่อว่า Gugu Tatsuno Sora และในเดือนมิถุนายนการเลือกตั้งครั้งที่ 4 ของ AKB48 เสียงของแฟนๆแสดงความไม่พอใจเมื่อได้ยินการประกาศชื่อของเลนะที่รู้สึกว่าเร็วเกินไปซึ่งเลนะนั้นก็ได้มาในอันดับที่ 10 เช่นเดียวกับปีที่แล้วเลนะกล่าวว่าขอบคุณทุกกำลังใจในฐานะ SKE เธอผ่านกิจกรรมมาเป็นเวลานานได้พบปะผู้คนมากมายที่สนับสนุนเธอคิดว่าเป็นเพราะทุกคนจึงสามารถทำกิจกรรมในฐานะเซมบัสสึของ AKB48 ได้บางทีถ้าเธอไม่ได้รับการช่วยเหลือจากทุกคนเธอคงไม่ได้อยู่ที่นี่คงเป็นเด็กผู้หญิงธรรมดาที่น่าเบื่อถึงกระนั้นทุกคนก็มอบสิ่งดีๆให้กับเธอแฟนๆที่ให้การสนับสนุนมักจะรู้เรื่องต่างๆก่อนเธอโดยเหตุผลบางอย่างยินดีด้วยขอแสดงความยินดีด้วยนะพวกเขาเป็นคนที่อบอุ่นมากเธอจะพยายามเต็มที่เพื่อให้ทุกคนสามารถพูดว่ายินดีด้วยและกล่าวขอบคุณได้มากขึ้นจากนี้ไปเธอหวังว่าจะได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องหลังจากการเลือกตั้งเลนะได้ย้ายเอเจนซี่ไปยังกรีกอย่างเป็นทางการก่อนหน้านี้เธอทำการปรึกษากับพ่อแม่เป็นอย่างดีเพราะกรีกสำนักงานอยู่ที่โตเกียวเลนะคิดว่าสิ่งนี้จะทำให้เธอบรรลุเป้าหมายในการเป็นนักแสดงได้ในเดือนกรกฎาคมเลนะและจูรินะได้ปรากฏตัวในฐานะนักเล่าเรื่องในละครกักโคโนะไคดังที่แสดงโดย SKE48 โดยเป็นละครที่ทำจากอนิเมะและภาพยนตร์ในชื่อเดียวกันโดยในปลายเดือนนี้เลนะยังออกโซโล่ DVD สำหรับโฟโต้บุ๊กของเธอโดยที่มีชื่อว่า King Kyobashi และต่อมาในเดือนตุลาคม SKE48 Request Hour 2012 เพลงโซโล่ของเลนะ Karehano Station ได้มาในอันดับที่ 3 พลาดได้อันดับที่ 1 ติดต่อกัน 3 ปีติดเลนะกล่าวว่าเธอคิดว่าหลายคนคงเสียใจที่เธอไม่สามารถชนะได้แต่เธอมีความสุขที่ได้อันดับที่ 3 จาก 150 เพลงในเดือนธันวาคมเลนะปรากฏตัวในละครเรื่องนางโงยะอิกิไซชูเลชะละครเรื่องวุ่นๆที่เกิดเหตุโดยรถไฟซึ่งเลนะรับบทเป็นโยชิคาวะคาซึมิและในความจริงแล้วเลนะนั้นยังเป็นคนที่รักรถไฟมากๆซึ่งละครเรื่องนี้ยังมีอีกหลายวอลลุ่มต่อจากนี้และเลนะยังคงเป็นนักแสดงในเรื่องเช่นกันต่อมาในปี 2013 ในเดือนมีนาคมเลนะได้ปรากฏตัวบนละครของช่อง NHK เป็นครั้งแรกในเรื่องโฮโซฮักุบุสึคังคิคิอิปะสึร่วมกับอากิโมโตะไซยากะโดยรับบทเป็นซากุระโนโซมิและในเดือนมีนาคมที่คอนเสิร์ตของ SKE48 คาวารานายโคโตะซุโตะนาคามานะโคโตะที่นิปปอนไกชิฮอลล์ได้มีการชัฟเฟิลทีมเกิดขึ้นและได้มีการประกาศให้เลนะย้ายจากทีม S ไปอยู่ทีม E พร้อมถูกแต่งตั้งให้เป็นลีดเดอร์ของทีม E ซึ่งเลนะได้กล่าวว่าเธอต้องการพัฒนาทีม E ให้เป็นทีมที่อบอุ่นที่สุดใน 48 Group และในปลายเดือนเมษายนคอนเสิร์ตของ AKB48 Group ที่นิปปอนบูโดคังคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกที่บูโดคังของ SKE48 ทีม E ใหม่ที่มีเลนะเป็นลีดเดอร์ก็ได้แสดงเป็นครั้งแรกโดยในเดือนมิถุนายนในการเลือกตั้งครั้งที่ 5 ของ AKB48 เลนะได้ก้าวขึ้นมาสู่ตำแหน่งของคามิเซเว่นโดยที่เธอนั้นได้มาในอันดับที่ 7 ซึ่งเลนะนั้นก็ได้กล่าวว่าเธอยังไม่ได้จัดการเกี่ยวกับความคิดของตัวเองและไม่แน่ใจเลยกับสิ่งที่ตัวเองจะพูดออกมาแต่เธอคิดมาตลอดว่าเวลาที่เธอนั้นยืนอยู่บนเวทีเธอนั้นได้รับเวทมนต์จากแฟนๆทุกคนนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอใช้คำว่าเวทมนต์
เป็นสโลแกนในโปสเตอร์การเลือกตั้งในปีนี้ตอนนี้ไม่สำคัญแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะเธอยืนอยู่บนเวทีที่แฟนๆสนับสนุนต้อนรับด้วยรอยยิ้มพร้อมร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกันและเธอเชื่อเหลือเกินว่าสิ่งที่ได้รับจากแฟนๆจะกลายเป็นความมั่นคงของเธอและกรุ๊ปเวลานี้เธอได้ยืนอยู่ในที่ที่ยอดเยี่ยมจริงๆเธอเชื่อเหลือเกินว่าเป็นเพราะเวทมนต์ของแฟนๆบอกตรงๆเลยว่าเธอคงใช้มันไม่หมดเธอเชื่อว่ายังมีคนมากมายที่รับชมทางทีวีดังนั้นเธอขอถ่ายทอดความรู้สึกนี้อีกครั้งขอบคุณมากๆสำหรับที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้เธอจะทำงานหนักนับแต่บัดนี้เป็นต้นไปหลังจากนั้นพิธีกรก็ได้ถามถึงความรู้สึกที่เลนาติดคามิเซเว่นเป็นครั้งแรกเลนาร้องไห้ออกมาและกล่าวว่าเธอมีความสุขแฟนๆมักพูดเสมอว่าต้องทำให้เธอนั้นติด1 ใน 7หลังจากในการเลือกตั้งแต่ละปีในระหว่างงานจับมือแฟนๆก็มาขอโทษเธอได้ยินคำขอโทษของพวกเขามาตลอดแต่ในเวลานี้เธออยากบอกว่าเธอทำลายเป้าหมายที่ตั้งไว้แล้วด้วยอันดับที่7เธอเองนั้นก็วิ่งตามมันพร้อมกับทุกคนตั้งแต่ต้นดังนั้นสิ่งแรกที่เธออยากมองเห็นก็คือรอยยิ้มของแฟนๆเธอนั้นมีความสุขมากจริงๆสำหรับการนำ SKE ในฐานะผู้นำเลนาก็กล่าวว่ายังมีเมมเบอร์มากมายที่ไม่ถูกเรียกในวันนี้เธอเชื่อว่าพวกเขาคงจะผิดหวังมากเช่นกันเธอนั้นอยากจะแบ่งปันความรู้สึกนี้ไปด้วยกันและหวังว่าแฟนๆจะยอมรับทุกคนคำถามสุดท้ายของพิธีกรสำหรับความเชื่อมั่นของเลนาเธอกล่าวว่าเธอได้รับความเชื่อมั่นมากๆที่ผ่านปีนี้มาได้โดยปราศจากคำพูดเชิงลบมันเป็นเพราะทุกคนคอยดูแลปกป้องเธออย่างอบอุ่นเธอจะทำงานหนักต่อไปแล้วก็จะเป็นคนที่ระมัดระวังมากกว่าเดิมและในเดือนธันวาคม SKE48 National Tour ที่โยโกฮาม่าอารีนาได้มีการประกาศว่า SKE48 จะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกที่นาโกย่าโดมซึ่งนี่เป็นเป้าหมายของ SKE48 หลังจากที่ได้ปรากฏตัวในงาน NHK Kohaku Utakasen ในปี 2012 ซึ่งคอนเสิร์ตที่นาโกย่าโดมของ SKE48 นั้นก็ได้จัดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ของปี 2014 ซึ่งเลนะก็ได้กล่าวว่า SKE48 สามารถแสดงได้ที่นาโกย่าโดมขอบคุณแฟนๆที่ปรารถนาให้พวกเธอแสดงที่นี่พวกเราสามารถสัมผัสได้ถึงความรู้สึกเหล่านั้นวันนี้พวกเราได้รับข่าวที่ยอดเยี่ยมเธอมีความสุขจริงๆและในเดือนกุมภาพันธ์นี้เช่นกัน AKB48 Group ไดโซคาคุมัตสึริการชัฟเฟิลครั้งใหญ่ของ AKB48 ได้มีการประกาศที่ทำให้เซอร์ไพรส์เมื่อมัตสึเรนะถูกประกาศให้ทำงานควบตำแหน่งกับโนกิสกะ46หลังจากนั้นเลนะได้กล่าวผ่านบล็อกทั้งการพูดถึงการขึ้นเป็นลีดเดอร์ทีม E ของซูดะอาคาริแทนเธอการย้ายมาของซาโตะซูมิเระและทานิมาริกะการย้ายไปของคิสกิยูเลียและเรื่องโนกิสกะ46เธอรู้ว่าแฟนๆสนับสนุน SKE ปัจจุบันและผิดหวังกับการชัฟเฟิลครั้งนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะยอมรับแต่เธอจะทำมันให้ดีที่สุดโดยเชื่อมั่นในตัวเองและทุกคนที่สนับสนุนเธอเลนะได้เปิดตัวกับการเป็นเมมเบอร์ของโนกิสกะ46ในเดือนเมษายนที่งานจับมือของซิงเกิลคิซุอิตาระคาตาโอโมอิทิชิบะและทำการแสดงเป็นครั้งแรกในมินิไลท์โดยเลนะก็ได้กล่าวว่าเธอหวังว่าจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีกับการเข้าร่วมโนกิสกะที่กำลังเติบโตและเธอหวังว่าจะทำให้ดีที่สุดไปด้วยกันสำหรับโนกิสกะ46โดยในเดือนนี้เช่นกันเลนะก็ได้ออกโฟโต้บุ๊กเล่มที่2ของตัวเองโดยที่มีชื่อว่าเฮเมเลโตเลนะพูดถึงโฟโต้บุ๊กเล่มนี้ว่าเธอมั่นใจว่าเธอทำได้ดีเธอมีไอเดียมากมายและทำทุกอย่างที่อยากทำจริงๆดังนั้นจึงเต็มไปด้วยความพึงพอใจในตัวเองและต่อมาในเดือนมิถุนายนเลนะได้ปรากฏตัวในภาพยนตร์เป็นครั้งแรกและรับบทตัวเอกร่วมกับเอนโดเคนิจิในเรื่อง Gift โดยรับบทเป็นยามาเนะซาโอริพนักงานต้อนรับที่บาร์ที่ในอดีตเธอเคยฆ่าแม่ของเธอเพื่อปกป้องน้องของเธอได้รับเงิน100 ล้านเยนจากพระเอกเพื่อแลกกับเวลา100 ชั่วโมงสำหรับทริปเหงาๆและในการเลือกตั้งครั้งที่6ของ AKB48 อันดับของเลนะขยับขึ้นมาอีกครั้งโดยที่เธอได้มาในอันดับที่5ซึ่งเลนะก็ได้กล่าวว่าทุกคนโอเคไหมท่ามกลางสายฝนแบบนี้ขอบคุณนะที่มาที่นี่ในวันนี้เธอควรพูดยังไงดีมีพลังงานที่ทำให้ทุกคนมาสนับสนุนพวกเธอที่นี่แม้จะมีสายฝนตกลงมาก็ตามและผู้คนที่กำลังเชียร์อย่างเหนียวแน่นหน้าทีวีและอีกมากมายที่ไม่ได้อยู่ที่นี่เธอคิดว่ามันวิเศษมากจริงๆสำหรับไอดอลถ้าไม่มีใครสนใจในตัวพวกเธอคงเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากและเพราะในวันนี้มีฝนตกลงมาเธอจึงกังวลว่าจะมีผู้คนมากมายแค่ไหนที่มาที่นี่
แต่ว่าผู้คนก็ยังมากันอย่างมากมายเธอจึงมีความสุขมากๆและสำหรับคนที่สนับสนุนเธอทั้งในตอนนี้และก่อนหน้านี้ขอบคุณมากๆเธอคิดว่าไม่ได้มีแค่เธอแต่เป็นเรื่องจริงของเมมเบอร์คนอื่นๆเธอรู้สึกว่าเธอรักการแสดงบนเวทีนั่นถึงเป็นสาเหตุว่าทำไมพวกเธอถึงยอมเสี่ยงทุกอย่างในชีวิตเพื่อมายังที่นี่นักเรียนหลายคนเรียนไปพร้อมๆกับใฝ่หาชีวิตนี้และเธอก็เคยมีประสบการณ์เช่นนั้นเมื่อเธอเห็นเช่นนี้แล้วก็เหมือนว่าพวกเขากำลังเดิมพันชีวิตตัวเองเพื่อที่จะได้อยู่ที่นี่และเธอก็มั่นใจว่าตัวเองสามารถเดิมพันชีวิตในการเป็นเมมเบอร์ของ48 Group และ Nogi Saka 46เธอได้รับของขวัญที่พิเศษในวันนี้เธอจะพยายามให้ดีที่สุดเพื่อส่งมอบของขวัญให้กับทุกคนเช่นกันและในปีนี้ SKE48 จะมีทัวร์ทั่วประเทศโปรดรอพวกเราด้วยขอบคุณมากๆต่อมาในเดือนกรกฎาคม Nogi Saka 46ได้ออกซิงเกิลที่9 Natsuno Free and Easy และเลนะก็ได้เข้าไปเป็นสมาชิกในเซมัสึเป็นครั้งแรกของ Nogi Saka 46และยังเป็นเมมเบอร์แถวหน้าหรือจูฟุกุจินอีกด้วยการมาของเลนะนั้นไม่ได้ทำให้บรรยากาศของโนกิซากะ46เปลี่ยนไปมากเท่าไหร่แต่ว่าการมาของเลนะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเธอตาคายามะคาซึมิรู้สึกแบบนั้นซึ่งฟุกากาวะไมก็ได้กล่าวว่าเธอเห็นเลนะเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วการเต้นของเธอนั้นเฉียบคมและทำให้เธอนั้นคิดว่าตัวเองยังต้องเรียนรู้อีกมากอากิโบโตะมานัสึเมื่อเลนะซังเข้ามาเธอมีหลายสิ่งที่เราไม่มีโดยยังคงความโนกิซากะ46เอาไว้ต่อมาในปี 2015 ในเดือนมีนาคมเลนะได้ประกาศว่าในปีนี้เธอจะไม่เข้าร่วมงานเลือกตั้งของ AKB48 ซึ่งเธอก็ให้เหตุผลว่าเธอต้องการแข่งขันกับตัวเองมากกว่าการจัดอันดับมีคนมาบอกเธอว่าอันดับที่ 5 นี่มันสุดยอดเลยนะแต่เธอก็คิดว่าเส้นทางต่อจากนี้อันดับเป็นสิ่งที่จำเป็นหรือเปล่าเป็นเพราะเธอชอบการแสดงมากและอยากทำมันไปตลอดชีวิตการที่เธอได้เห็นแฟนๆมีความสุขกับผลงานการแสดงของเธอคิดว่าตัวเองมีความสุขมากกว่าการเลือกตั้งเสียอีกและในเดือนนี้เช่นกันการชัฟเฟิลในคอนเสิร์ตฤดูใบไม้ผลิของ AKB48 ได้ประกาศถึงการสิ้นสุดการทำงานร่วมกับโนกิซากะ46ของเลนะโดยกิจกรรมสุดท้ายของเธอคืองานจับมือที่ศูนย์นิทรรศการนานาชาติโตเกียวเลนะกล่าวว่านี่เป็นครั้งแรกที่เธอทำการควบตำแหน่งเธอกังวลว่าบางคนจะไม่ชอบในตอนแรกแต่ทุกคนก็มีความปรารถนาที่จะสร้างสิ่งดีๆหลายคนพูดว่าขอบคุณที่มาโนกิซากะ46เธอมีความสุขที่ได้ยินเช่นนั้นเธอนั้นรักโนกิซากะ46มากๆโดยก็ถึงในวันที่ 11 มิถุนายนในรายการวิทยุของ AKB48 โนะ All Night Nippon มัตสึอิเลนะได้ประกาศจบการศึกษาจาก SKE48 เธอกล่าวว่าเธอนั้นมีความคิดที่อยากจะจบการศึกษาตั้งแต่ 2 ปีก่อนแต่แผนการก็เพิ่งเริ่มขึ้นในปีที่ผ่านมาเมื่อได้พูดคุยกับแฟนๆทำให้เธอไม่อยากโกหกว่าเธอจะไม่จบการศึกษาความฝันของเธอคืออยากเป็นนักแสดงเลนะกล่าวขอบคุณในสิ่งที่เธอได้รับมาตลอด 7 ปีที่ได้สัมผัสหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในฐานะเมมเบอร์ SKE48 แม้จะมีความกังวลกับการต้องทิ้งวงให้น้องๆรุ่นใหม่รับช่วงต่อแต่จากผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาเมมเบอร์ SKE48 ก็ติดอันดับอยู่หลายคนเธอจึงคิดว่าไม่เป็นไรถ้าจากนี้ไปวงจะไม่มีเธอรู้สึกว่าเธอไม่เคยทิ้ง SKE ไว้ข้างหลังมีจุดหนึ่งที่เธอทำมันไปแล้วและเธอรู้สึกว่าควรจะก้าวสู่ขั้นต่อไปSKE48 を卒業することになりました。โดยมัตสึเลนะก็ได้เป็นเซนเตอร์คนเดียวเป็นครั้งแรกกับ SKE48 ในซิงเกิลที่ 18 ซึ่งเป็นซิงเกิลสุดท้ายของเธอโดยที่มีชื่อว่ามาเอะโนะเมริคอนเสิร์ตจบการศึกษาของเลนะได้จัดขึ้นในวันที่ 29 และ 30 สิงหาคมที่โตโยต้าสเตเดียมมัตสึเลนะ SKE48 Sotsugyou Concert in Toyota Stadium นิเซ็นโกเฮกุฮัจิจูฮัจิเดอิสุการตั้งค่าคอนเสิร์ตอุปกรณ์ประกอบฉากและเซตลิสต์ทั้งหมดได้รับการจัดเรียงและตั้งค่าโดยมัตสึเลนะเองพร้อมคำปรึกษาจากทีมงานและฝ่ายบริหารคอนเสิร์ตมีทีมมหาสมุทรฤดูร้อนโดยมีฉากหลังหลักเป็นเรือชุดโจรสลัดและชุดกะลาสีถูกใช้เป็นชุดหลักสำหรับคอนเสิร์ตโดยแนวคิดส่งเลนะจบการศึกษาและส่ง SKE48 ไปสู่อนาคตซึ่งในคอนเสิร์ตวันที่ 2 นั้นมีการปรากฏตัวของคิสกิยูเรีย
เมมเบอร์ที่ย้ายไป AKB48 มาร่วมส่งเลนะจบการศึกษาและในระหว่างเพลงพินอคคิโอกุลเลนะได้ล้มลงเป็นเหมือนกับเหตุการณ์เมื่อ6 ปีที่แล้วและอันนะเซนเซก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและเข้ามาให้กำลังใจทุกคนโดยก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์อีกเมื่อมี VTR จากโนกิสกะ46ที่มาอวยพรเลนะในการจบการศึกษาทันทีที่ทุกคนกล่าวว่าเลนะซังยินดีกับการจบการศึกษาและสตาฟเอาฉากหลังลงก็ได้รู้ว่านี่คือการถ่ายทอดสดจากคอนเสิร์ตของโนกิสกะ46ที่จินกุสเตเดียมแฟนๆส่งเสียงคอลเลนะซังและโนกิสกะ46ก็ได้ส่งของขวัญมาให้เธอนั่นคือชุดแรกที่เลนะใส่กับโนกิสกะ46ซากุไรเลกะกัปตันของโนกิสกะ46ได้กล่าวว่าสำหรับชุดนั้นที่ส่งไปเพื่อไม่ให้คุณลืมเรื่องราวของพวกเราถ้ามีอะไรเกิดขึ้นหรือต้องการกำลังใจสามารถกลับมาที่โนกิสกะ46ได้เสมอพวกเรานั้นได้รับคำสอนมากมายจากเลนะซังตอนนี้คุณก็เหมือนรุ่นพี่ที่พวกเรารักจากนี้ไปพวกเรายังคงนึกถึงเลนะซังในฐานะส่วนหนึ่งของโนกิสกะ46โปรดอย่าลืมโนกิสกะ46สุดท้ายนี้เลนะซังพยายามเข้านะและในคอนเสิร์ตเลนะได้ร้องเพลงโซโล่เจ้าของอันดับที่ 1 SKE48 Request Hour 2 ปีติดอย่าง Karehano Station สเตเดียมถูกย้อมไปด้วยสีขาวจากแท่งไฟของแฟนๆและในเพลงเทกามิโนะโคโตะมัสอิจูรินะและโอยะมาซานะก็ได้เขียนจดหมายถึงเธอโดยของจูรินะก็มีใจความว่าเธอไม่อยากพูดประโยคนี้จริงๆแต่ขอแสดงความยินดีกับการจบการศึกษาของเลนะจังด้วยนะเลนะจังและเธอต่างตรงกันข้ามเลนะจังนั้นเป็นเหมือนพระจันทร์ส่วนเธอคือพระอาทิตย์แต่สำหรับเธอเลนะจังเป็นเหมือนพระอาทิตย์เสมอแม้ว่าหลังจากประกาศจบการศึกษาแล้วสิ่งนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนเวลาสุดท้ายที่มีเลนะจังใกล้เข้ามาเรื่อยๆและเธอคงเหงามากขึ้นอีกแต่เมื่อเธอเห็นรอยยิ้มของเลนะจังที่สดใสเธอก็รู้สึกเหมือนได้เติมพลังแต่เมื่อเลนะจังพูดกับเธอว่าอย่าร้องไห้เพื่อฉันเธอก็ตอบว่าอย่าพูดแบบนั้นพูดตามตรงเธอเจ็บปวดจริงๆถ้าเป็นแบบนั้นเธอจะกลายเป็นคนที่โดดเดี่ยวเพราะเธอไม่ได้ร้องไห้เพราะเห็นแก่เลนะจังเธอร้องไห้เพราะคิดถึงการถ่าย MV ร่วมกับเลนะจังมีเลในงานจับมือต่อจากกันพยายามไปด้วยกันใน AKB เซมบัสึและเรียนรู้ด้วยกันสิ่งเหล่านั้นกำลังจะจบลงแล้วมันเป็นเหตุผลที่เธอหยุดร้องไห้ไม่ได้ตลอดเวลาที่ผ่านมาเธอไม่สามารถพูดได้อย่างตรงไปตรงมาแต่เธอรักเลนะจังที่สุดเมื่อเธอคิดว่าการเป็นเมมเบอร์ SKE ด้วยกันได้ยืนอยู่ข้างๆกันบนเวทีและได้รู้ว่าวันนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายเธอเหงาจนไม่รู้จะทำยังไงแต่อย่างไรก็ตามเธออยากให้เลนะจังจบการศึกษาอย่างสบายใจเธอจะเข้มแข็งขึ้นเธอจะปกป้อง SKE48 ดังนั้นโปรดคอยดู SKE48 ต่อจากนี้นี่คือคำสัญญาจากเธอเลนะจังขอบคุณทุกอย่างจนถึงตอนนี้ซึ่งเลนะนั้นก็มีจดหมายถึงทุกคนเช่นกันสำหรับเมมเบอร์ทุกคนคือคนที่สร้าง SKE48 ทุกคนคือเซนเตอร์ของ SKE48 ในภาพที่พวกเธอสามารถเห็นหลังจากที่พวกเธอเหน็ดเหนื่อยนั้นมันสวยงามและยอดเยี่ยมมากพวกเธอได้เห็นไหมการได้เห็นภาพนี้ร่วมกับทุกคนเป็นเรื่องที่อัศจรรย์จริงๆเธอมีความสุขจริงๆจากนี้ขอมอบ SKE48 ที่เธอรักให้กับทุกคนในเพลงสุดท้ายนาคามะโนอุตะในช่วงท้ายของเพลงเลนะได้ขอให้ทุกคนเปิดแท่งไฟเป็นสีส้มโตโยต้าสเตเดียมได้เต็มไปด้วยแสงสีส้มอันสวยงามก่อนที่พวกเธอจะจบเพลงสุดท้ายด้วยรอยยิ้มและในช่วงอังกอร์เลนะและ SKE48 ได้ปรากฏตัวขึ้นและร้องเพลงมาเอโนะเมริซิงเกิลสุดท้ายของเธอที่เป็นเซนเตอร์ก่อนที่จะเปิด VTR เส้นทางการเป็นไอดอลของเธอก่อนเลนะจะปรากฏตัวพร้อมกล่าวว่าพูดตามตรงว่า7 ปีเหมือนจะยาวนานแต่ในมุมมองของเธอมันผ่านไปในพริบตาตลอด7 ปีนั้นเธอมักถูกถามว่าเหตุการณ์ไหนที่ฝังลึกอยู่ในความทรงจำสำหรับเธอทุกๆเหตุการณ์นั้นเป็นความทรงจำที่พิเศษไม่มีอันไหนโดดเด่นมากกว่าอันอื่นแต่ละอันล้วนมีค่าทุกสิ่งสร้างขึ้นมาจากเมื่อวานวันนี้พรุ่งนี้จากจุดเดียวในวันนั้นมารวมกันเป็น1 เส้นกลายเป็นความทรงจำที่สวยงาม SKE48 สามารถยืนอยู่ที่นี่วันนี้บนเวทีของ Toyota Stadium ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุน
เทเตอร์คือจุดเริ่มต้นของพวกเธอในเวลานั้นพวกเธอได้แสดงเพียง1 ครั้งต่อสัปดาห์มีอะไรมากมายที่พวกเธอรอคอยช่วงเวลาที่พวกเธอสามารถยืนอยู่บนเวทีแฟนๆทั้งหมดยังคงที่สนับสนุนพวกเราจากอันดับที่มากมายคุณยังค้นพบเมมเบอร์มากมายและผลักดันพวกเราไปข้างหน้าสิ่งนี้เท่านั้นที่ทำให้พวกเธอยืนอยู่บนเวทีวันนี้ได้และเมื่อพวกเธอได้แสดงเพลงนาคามะโนอุตะนั่นเป็นเหตุผลที่เธออยากเห็นภาพภูมิทัศน์ที่เป็นสีส้มเพราะว่านาโกย่าโดมพวกเธอคงไม่สามารถปล่อยให้เมมเบอร์ทั้งหมดมองภาพนั้นได้ดังนั้นที่โตโยต้าสเตเดียมนี้เธออยากให้ทุกคนได้มองทิวทัศน์นั้นนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอจึงขอความช่วยเหลือจากทุกคนมันจะเป็นภาพที่น่าทึ่งและไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนวันนี้ทุกคนเฝ้ามองพวกเธอด้วยความรู้สึกชื่นชมมันทำให้เธอมีความสุขแม้ว่าต่อจากนี้เธอจะเดินในเส้นทางที่แตกต่างสิ่งนี้ประสบการณ์ที่เธอได้จากที่นี่ไม่มีงานไหนที่เธอทำในอนาคตหรือแม้แต่สิ่งไหนที่เข้ามาในชีวิตของเธอจะไม่สามารถแทนที่ช่วงเวลาเหล่านี้ของเธอได้สำหรับการช่วยสร้างความทรงจำที่ไม่สามารถถูกแทนที่ได้สำหรับการสนับสนุนพวกเราทุกคนขอบคุณมากๆมัสสิเรนะกล่าวขอบคุณพร้อมร้องเพลงนิเซนโกเฮกุฮัจิจูฮัจินิจิเพลงจบการศึกษาของเรนะที่แสดงจำนวนวันนับตั้งแต่การเข้าร่วม SKE48 จนจบการศึกษาหลังจบเพลง Member SKE ได้ร่วมกันส่งเรนะขึ้นเป็นบนเสากระโดงของเรือ SKE คือวัยเยาว์ของเธอแล้วพบกันใหม่เรนะกล่าวและได้จากไปพร้อมกับรอยยิ้มสเตจจบการศึกษาของเรนะได้จัดขึ้นในวันที่ 31 สิงหาคมเธอกล่าวว่าในตอนแรก SKE มีการแสดงน้อยเธอจึงมีความสุขที่ชีวิตได้เรียนรู้ทุกวันเธอแอบซ่อนอยู่แต่ก็มีหลายคนที่ค้นพบเธอและดึงเธอขึ้นไปจนถึงจุดนี้เธอก็ได้พบว่าไม่เพียงแค่เธอแต่สำหรับเมมเบอร์ทุกคนแฟนๆที่สนับสนุนเธอคิดว่านั่นคือพลังที่ทำให้พวกเธอเปล่งประกายเธอภูมิใจที่บอกว่าเด็กๆของเธอคือ SKE อย่างในเนื้อเพลงนิเซนโกเฮกุฮัจิจูฮัจินิจิเธอจะตระเตรียมจับตาดู SKE48 เพื่อเฝ้ามองดูดอกไม้ที่เบ่งบานต่อไปเธออยากดู SKE48 ไปนานๆ7 ปีที่ผ่านมาล้วนเป็นสมบัติอันล้ำค่าสำหรับเธอดังนั้นเธอจะทนุถนอมสิ่งนี้และทำให้ดีที่สุดในอนาคตหลังจากปลดรูปจากเทเตอร์มัสสิเรนะก็ได้จบการศึกษาจาก SKE48 อย่างสมบูรณ์หลังจากจบการศึกษาเรนะก็ได้เดินทางในเส้นทางของนักแสดงซึ่งก็มีละครและภาพยนตร์มากมายที่ได้เล่นโดยเรนะปรากฏตัวบนละครเป็นครั้งแรกหลังจบการศึกษาในเรื่องเคจิบัลเลริโนในบทของโคโมริเคียวโกะที่ออกอากาศในเดือนมกราคมของปี 2016 โดยในเดือนมีนาคมของปีเดียวกันนี้เรนะยังออกซิงเกิลที่ทำการคอลลาบอเรชันกับจารันโปะลันตันศิลปิน2 สาวสังกัดเอเวกกับเพลงที่มีชื่อว่าชาบงซึ่งเพลงนี้ก็เป็นเพลงประกอบละครเรื่องแรกที่เรนะรับบทนำหลังจากจบการศึกษาในเรื่องคานากาวะเคนอาซึอิชิรอนดี้ชิกาซากิละครที่ติดตามชีวิตร้านซักผ้าของญี่ปุ่นโดยที่เรนะรับบทเป็นนากุโมะนางิพนักงานพาร์ทไทม์ของร้านซักผ้าซึ่งเรนะก็รับบทนำอีกครั้งร่วมกับเซนเกนโยชิโกะในเรื่องวาราอุมาเนะคิเนโกะละครที่ดัดแปลงมาจากนวนิยายชื่อเดียวกันและออกอากาศในเดือนมีนาคมของปี 2017 ซึ่งเรนะก็รับบทเป็นฮอนดะอากาโกะโดยละครเรื่องนี้ยังออกฉายเป็นภาพยนตร์ในเดือนเมษายนของปีเดียวกันอีกด้วยและในปี 2018 เรนะก็รับบทสุดแหวกแนวในบทของแบมบ้าซังในเรื่องคุราเกะฮิเมะและยังปรากฏตัวในบทของไซกะเรียวกะในภาพยนตร์เรื่องคาเมนไรเดอร์บิลบีเดวันอีกด้วยทั้งนี้เธอยังเดบิวต์ในฐานะนักเขียนนิยายโดยเขียนเรื่องสั้นที่มีชื่อว่านูกุเทนโมะนูกุเทนโมะสำหรับนิตยสารวรรณกรรมโชเซนสึซูบารุซึ่งเรนะก็ได้กล่าวเกี่ยวกับการเขียนนิยายว่าเธอต้องใช้พลังงานอย่างมากในการสื่อสารภาพลักษณ์ในจิตใจของผู้คนแต่เธอก็สนุกกับการนึกถึงช่วงเวลาวัยเด็กของเธอโดยเรนะยังมีงานละครและภาพยนตร์อีกมากมายทั้งบทนำสมทบและแขกรับเชิญเ
และเลนะยังถูกรับเลือกให้เป็นผู้ที่ได้ร่วมถือคบเพลิงโอลิมปิกของจังหวัดไอจิอีกด้วยจากเด็กผู้หญิงที่ตกหลุมรักไอดอลแม้จะเข้ามาและเป็นเมมเบอร์แถวหลังแต่ก็แสดงจุดเด่นออกมาจนกลายเป็นเสาหลักคนสำคัญของ SKE ฝีมือการแสดงของเธอเป็นที่รู้กันว่าเป็นหนึ่งในนักแสดงที่ดีที่สุดใน48 Group และสิ่งที่สำคัญของเลนะที่เป็นแบบอย่างที่เธออยากจะบอกก็คือการไม่โกหกไม่ว่าจะเป็นบนเวทีบนรายการทีวีหรืองานจับมือถ้าตัวเองรู้สึกอย่างไรก็บอกแฟนๆไปแบบนั้นและนี่คือเรื่องราวที่มากกว่า 2,855 วันของมัตสึอิเลนะ